วัสดีค่ะวันนี้มาในเมนูห่อหมกหน่อไม้ใส่กับปลานิลนะคะหน่อไม้จะปลาชิมนะหมูแกงนะคะแกงอันนี้เราซื้อสำเร็จเอาอันนี้ใส่หมดเลยแล้วก็จะมีเกลือเดี๋ยวจะเค็มไปประมาณแค่นี้แล้วก็น้ำตาลก็พอกันกับเกลือน้ำปลาก็ประมาณสัก2ช้อนหนึ่งเพลง4 ใบ
สวัสดีค่ะวันนี้มาในเมนูห่อหมกหน่อไม้ใส่ปลานิลนะคะ This menu steam fish and the bamboo with curry. Okay. Very good. โอเคค่ะ See you next time. บ๊ายบายค่ะ